วัสดีรับชาสักถ้วยไหมขอต้อนรับทุกคนนะคะเข้าสู่ช่อง The Mad Alice กันอีกเช่นเคยนะคะวันนี้เราก็จะมาอธิบายถึงความสามารถและก็ข้อมูลที่เป็นเวอร์ชันเต็มของตัวละครที่เราสร้างขึ้นมาค่ะเป็นตัวละครใหม่ล่าสุดนะคะซึ่งเธอคนนั้นก็คือช่างทำหมวกหญิงนั่นเองค่ะซึ่งก่อนหน้านี้ค่ะเราก็ได้มีการเอานางออกมาโชว์บ้างแล้วนะคะแต่อันนั้นมันเป็นเวอร์ชันที่ยังไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่อะค่ะวันนี้ก็เลยจะเอาแบบที่เป็นเวอร์ชันเต็มๆของนางค่ะได้ออกมาโชว์แล้วกันนะคะถ้าอย่างนั้นเพื่อเป็นการไม่ให้เสียเวลาค่ะเราก็มาเริ่มกันที่คอนเซ็ปต์อาร์ตกันก่อนเลยก็แล้วกันนะคะและนี่ก็คือลักษณะแบบเต็มๆของตัวช่างทำหมวกหญิงอะค่ะหรือชื่อเต็มของเธอนั้นก็คือโนเอลไฮท็อปนะคะจะเห็นได้เลยค่ะว่าเรามีการปรับแก้แล้วก็เพิ่มดีเทลให้นางเล็กน้อยนะคะเพื่อให้มันดูเป็นตุ๊กตามากขึ้นนะคะและถ้าใครสงสัยนะคะว่าที่นี่คือที่ไหนแล้วก็ที่นี่ก็คือร้านขายหมวกที่โนเอลเขาเป็นคนดูแลคนปัจจุบันนะคะมากันที่แบบการดีไซน์หนึ่งเลยคือต้นแบบอะค่ะมาจากช่างทำหมวกในยุคนั้นจริงๆนะคะแล้วก็ผสมกันกับช่างทำหมวกในเรื่องของ Alice in Wonderland ด้วยค่ะไหนๆก็พูดถึงช่างทำหมวกแล้วขอบอกไว้เลยแล้วกันนะคะว่าหมวกอะค่ะเป็นเครื่องแต่งกายที่ได้รับความนิยมในช่วงศตวรรษที่ 18-19 ด้วยค่ะแต่เนื่องจากว่าขึ้นชื่อว่าอยู่ในยุควิกตอเรียนะแฟชั่นหนาๆสามารถคาดคลุมได้ดังนั้นจึงมีการใช้สายประหลอดในโจเจนนะคะเพื่อติดขนสัตว์เข้ากับหมวกนะหรือไม่ก็ใช้ตกแต่งมุ้งนี่แหละถ้าจำไม่ผิดทำให้ช่างทำหมวกในสมัยนั้นนะคะมีอาการหลอนประสาทพูดจาติดขัดอารมณ์แปรปรวนดังนั้นสำนวนที่ว่าบ้าเหมือนช่างทำหมวกเนี่ยก็อิงมาจากเรื่องจริงนะคะและใช่ช่างทำหมวกบางคนก็ต้องเข้าโรงพยาบาลบ้าด้วยแน่นอนนะคะ 2. ชุดเป็นการผสมผสานกันระหว่างชุดของสตรีในช่วงปี 1880 ถึง 1890 หรืออาจจะมากกว่านั้นหรือน้อยกว่านั้นก็ได้นะคะกับช่างทำหมวกในวันเดอร์แลนด์นะคะและเนื่องจากที่ว่าเราต้องการให้ชุดมันดูแปลกหน่อยนะแล้วก็เคลื่อนไหวสะดวกด้วยมันก็เลยออกมาเป็นอย่างนี้ค่ะซึ่งจริงๆแล้วในตอนแรกก็ว่าจะให้นางใส่กระโปรงนะเพื่อให้มันดูเรียบร้อยหน่อยแต่ก็คิดได้ว่านางน่าจะเป็นคนประเภทเรียบร้อยแต่ก็อยากจะแหวกแนวไปพร้อมๆกันนะก็เลยจบท้ายได้เป็นกระโปรงผสมกางเกงอย่างนี้เนี่ยแหละค่ะ 3. สีชุดหลักก็คือสีชิลสกรีนเป็นสีที่นิยมมากนะคะในช่วงยุควิกตอเรียค่ะไม่ว่าจะเอามาทำเป็นสีย้อมผ้าสีผสมอาหารสีของเล่นสีทาบ้านแล้วก็อื่นๆอีกนะคะแต่ประเด็นมันอยู่ตรงที่ว่าอะไรรู้ไหมตรงที่ว่าสีนี้นะคะมันมีพิษเพราะว่าส่วนประกอบของสารที่ใช้ในการทำนะคะมันคือสารหนู 4. ผมสั้นอันเนื่องมาจากการใช้ครีมร้อนมาหนีบผมเพื่อให้ได้ผมดัดรอนแต่บังเอิญมันดัดรอนเกินจนทำให้ผมไหม้และต้องตัดทิ้งนะคะ 5. เรื่องแต่งหน้าคือโนเอลเขาไม่ได้แต่งหน้านะคะเนื่องจากว่าฐานะของเธอค่ะแล้วก็ค่าใช้จ่ายต่างๆอีกมันก็เลยทำให้เธอค่ะจะเน้นไปที่การแต่งตัวให้มันดูดีเป็นหลักแทนแต่ถ้านางแต่งหน้าด้วยทั้งตัวของนางก็คงจะเต็มไปด้วยพิษนี่แหละค่ะเพราะว่าในเครื่องสำอางช่วงยุควิกตอเรียนะมันมีสารตะกั่วค่ะและนั่นก็คือหลักการออกแบบกับตัวช่างทำหมวกหญิงของเราในแบบของเรานะคะต่อไปก็มาดูกันที่ข้อมูลของนางกันดีกว่าเนาะงั้นเริ่มกันที่ข้อมูลพื้นฐานกันก่อนเลยก็แล้วกันนะคะชื่อโนเอลไฮท็อปอาชีพช่างทำหมวกหญิงเพศผู้หญิงวันเดือนปีเกิดก็24เดือนธันวาค่ะอายุก็24ปีสิ่งที่ชอบก็คือหมวกงานเลี้ยงน้ำชาเย็บปักถักร้อยสิ่งที่ไม่ชอบก็คือคนเห็นแก่ตัวแมลงแล้วก็ลัทธิบูชายันนะคะมากันต่อที่เรื่องของนิสัยนะคะก็คือนางจะมักพูดจาไม่รู้เรื่องค่ะแล้วก็ติดขัดบางทีก็อาจจะพูดคนเดียวบ้างเป็นคนที่ชอบพูดจากวนประสาทชาวบ้านเป็นส่วนใหญ่นะต่อให้สถานการณ์ตึงเครียดขนาดไหนนะคะนางก็จะกวนประสาทหมดไม่สนลูกใครนะแต่ถึงจะเป็นอย่างนั้นก็มีตอนที่พูดจาดีๆเป็นนะคะโดยเฉพาะกับคนที่เธอมองว่าเป็นเพื่อนหรือไม่ก็เป็นครอบครัวจริงๆอะค่ะอยู่ไม่ค่อยนิ่งขยับแทบจะตลอดเวลาแต่ก็จะนิ่งมากนะคะตอนที่ทำงานนะคะเป็นคนที่ทำตัวแปลกๆแต่ในทางกลับกันก็จะทำตัวเหมือนรู้อะไรอยู่บางอย่างเหมือนคนที่มีความลับอยู่ตลอดเวลาค่ะแสดงท่าทางที่ดูเหมือนปกติในบางครั้งโดยเฉพาะกับตอนที่เจอพวกหมอค่ะจนบางครั้งอาจจะทำให้คนสับสนก็ได้นะคะว่าเธอป่วยจริงหรือว่าแค่แกล้งทำกันแน่ค่ะไม่ไว้ใจใครโดยง่ายแต่ก็ไม่แสดงออกมาถ้าเธอไว้ใจคุณเมื่อไหร่
บางทีคุณอาจจะได้รู้เรื่องราวที่น่าสนใจจากเธอก็ได้นะคะแต่จะเป็นเรื่องอะไรก็อีกเรื่องหนึ่งนะนิสัยคร่าวๆของโนเอลก็จะเป็นประมาณนี้นะคะต่อไปเราก็มาดูกันที่ประวัติของโนเอลกันดีกว่าค่ะบอกเลยว่าประวัตินางค่อนข้างจะบ้านๆนิดนึงนะคือในสมัยที่โนเอลยังเด็กอะค่ะพ่อและแม่แท้ๆที่ไม่เคยคิดจะตั้งชื่อให้เธอค่ะได้เอาเธอไปเป็นเครื่องบูชายันให้กับเทพที่อยู่ในถ้ำแต่บังเอิญโชคร้ายที่พิธีกรรมนั้นนะคะไม่สำเร็จเธอเลยกลายเป็นหนึ่งในคนไม่กี่คนนะคะที่รอดชีวิตออกมาหลังจากเหตุการณ์ครั้งนั้นเธอก็ถูกส่งตัวไปที่บ้านของเด็กกำพร้าแย่หน่อยที่บ้านเด็กกำพร้าค่ะถูกเผาเพราะความหวาดกลัวของเด็กที่มีต่อโนเอลซึ่งทำให้พวกเขาค่ะต้องการที่จะสังหารเธอในห้องนะโชคดีที่โนเอลเขารอดออกมาได้ค่ะแต่ก็ต้องใช้ชีวิตเล่ร่อนอยู่อีกสักระยะหนึ่งเลยจนกระทั่งก็ได้มาพบกับช่างทำหมวกค่ะเขาใช้เวลาอยู่นานเป็นวันเลยนะคะกว่าจะทำให้เด็กสาวค่ะเชื่อใจเขาได้แม้จะดูเหมือนเป็นคนบ้าแต่เขากลับใจดีและพยายามที่จะดูแลโนเอลอย่างถึงที่สุดเขามอบที่พักให้เขามอบอาหารมอบเสื้อผ้ามอบความรู้จนในท้ายที่สุดเขาก็ได้มอบร้านแล้วก็หมวกสูงๆใบหนึ่งให้กับเด็กสาวก่อนที่เขาจะจากลาไปด้วยโรคร้ายหลังจากนั้นโนเอลก็จะดูแลร้านขายหมวกเป็นอย่างดีเลยค่ะผนวกกับการเข้าออกโรงพยาบาลบ้าอยู่ตลอดเพราะถูกคนแจ้งว่าเธอเป็นคนวิกลจริตเป็นประจำนะจนกระทั่งวันหนึ่งที่เธอได้รับจดหมายเชิญความลับที่ช่างทำหมวกเก็บครอบงำหน้าที่บูชายันที่เคยทำลายเธอและจดหมายแสนประหลาดนี้จึงทำให้โนเอลค่ะตัดสินใจที่จะกระโดดลงเข้าไปในโพรงกระต่ายเพื่อค้นหาคำตอบและใช่เรารู้ว่าประวัติของนางค่อนข้างจะธรรมดาไปหน่อยก็เหินนะงั้นกระโดดมาที่สกิลกันดีกว่านะสกิลแรกชุดถ้วยชาช่างทำหมวกหญิงชอบพกชุดน้ำชาติดตัวไปไหนอยู่เสมอพอๆกันกับการที่พกหมวกไปด้วยเพื่อที่เธอจะได้จัดงานปาร์ตี้น้ำชาอยู่ตลอดเวลาการชาร์จไอเทมก็จะ1นาทีกับอีก25วินะคะหรือประมาณ85วินาทีค่ะเก็บสะสมสูงสุดได้3ชิ้นเลิกเกมมาก็จะมีแก้วชาให้ใบหนึ่งเลยนะคะและมันเป็นไอเทมที่แน่นอนค่ะไม่สามารถเปลี่ยนได้นะก็คือสกิลเนี้ยช่างทำหมวกหญิงจะสามารถปาถ้วยจานหรือไม่ก็การน้ำชาค่ะแต่เวลาสตันนะขอคอมเมนต์ไว้นิดนึงก็คือมันสตันเท่ากันใส่ฮันเตอร์ได้ค่ะสามารถเล็งปลาได้หรือไม่ก็กดทีเดียวค่ะเพื่อปาลงพื้นการปาแล้วจะติดคูลดาวน์สัก3 วินะคะหากปาโดนฮันเตอร์ก็จะทำให้ฮันเตอร์ค่ะติดสตันชั่วคราวซึ่งในเวลาที่ติดสตันน่ะก็จะนานกว่า3-1ของแพทนะคะแต่ก็จะสั้นกว่าของแม่เหล็กของนอตันนะคะหากปาลงพื้นก็จะสร้างเศษแก้วเอาไว้แทนนะคะทำให้ฮันเตอร์ที่เดินผ่านจะทำให้เกิดการเดินช้าลง 10% และทำให้เศษแก้วนั้นนะคะหายไปในทันทีสกิลที่2หมวกทรงสูงเป็นช่างทำหมวกก็ต้องทำหมวกไว้ขายสิไม่เคยมีหมวกเป็นของตัวเองหรอกเก็บสะสมไว้ได้สูงสุด2ใบชาร์จไอเทม2นาทีหรือ120วิเมื่อเกมมาก็จะมีหมวก1ใบให้เลยนะคะสามารถวางหรือไม่ก็ล่อนหมวกค่ะสร้างจุดวาร์ปได้โดยมีข้อจำกัดที่ว่าจะต้องมีบวก2ใบนะคะในเกมเพื่อสร้างจุดเชื่อมกันนะคะหากหมวกใบหนึ่งถูกทำลายก็จะไม่สามารถวาร์ปได้และหากวางหมวกไว้มากกว่า2ใบนะคะหมวกใบแรกสุดก็จะพังลงในทันทีเมื่อวางหมวกทั้ง2ใบแล้วค่ะก็จะแสดงออร่าของหมวกทั้ง2ตำแหน่งแล้วก็จะมีพายุหมุนออกมานะคะSurvival จะสามารถเข้าวาร์ปไปได้ค่ะแต่มันก็จะเสียเวลาในการเข้าวาร์ปนิดนึงนะมันติดรีแอคชั่นในการที่ว่าพายุมันหมุนดูดเข้าไปอ่ะส่วนของตัวช่างตำหมวกก็จะเข้าเร็วกว่านะคะแน่นอนค่ะว่าฮันเตอร์ตามเข้าไปไม่ได้แต่เวลาติดรีแอคชั่นของ Survival อะค่ะก็น่าจะมีเวลาให้ท่านมากพอที่จะตีเขาได้1ทีแน่นอนนะคะและใช่ค่ะฮันเตอร์สามารถพังหมวกทิ้งได้สกิลที่3งานเลี้ยงน้ำชาช่างทำหมวกหญิงมักจะชอบจัดงานปาร์ตี้น้ำชาเพื่อพักผ่อนชั่วคราวและถ้าใครเห็นหรือไม่ก็ผ่านไปแล้วก็เธอจะชอบทักคำว่าเธอดูเครียดนะดื่มชาหน่อยไหมระยะคุยในการย้ายโต๊ะนะคะก็คือ100วิหรือ1นาทีกับอีก40วิความสามารถของสกิลนี้ก็คือการเปลี่ยนเครื่องถอดรหัสนะคะให้การมาเป็นตัวน้ำชาเพื่อใช้ฮีลได้ในทันทีเพียงแค่การสัมผัสกับเครื่อง
สามารถปั่นเก็บเปอร์เซ็นต์เพื่อไว้ฮิลให้เพื่อนร่วมทีมหรือไม่ก็ใช้เองได้นะคะโดยข้อจำกัดในการฮิลอะค่ะของตัวน้ำชาก็คือคุณจะต้องปั่นไฟขั้นต่ำอะค่ะ 25% เพื่อแลกกับการฮิล 25% หรือฮิลเซียวเนี่ยแหละค่ะหากต้องการฮิลมากกว่านี้ก็ต้องปั่นไฟเพิ่มอีกนะคะการฮิลจะจำกัดแค่ฮิล 100% ต่อเกมเท่านั้นค่ะแบ่งเป็นฮิล 25% 4 ครั้งฮิล 50% 2 ครั้งค่ะเปอร์เซ็นต์ของเครื่องกับตัวน้ำชานะคะมันก็จะแยกกันนะคะหากจะย้ายตัวค่ะเปอร์เซ็นต์ที่ปั่นคาไว้ของตัวน้ำชาก็ยังจะคงอยู่แล้วก็ตัวน้ำชาเนี้ยค่ะไม่สามารถใช้กับเครื่องปั่นไฟที่ปั่นไฟครบ 100% ได้แล้วด้วยนะคะอันนี้ก็เลยเป็นข้อเสียที่ค่อนข้างจะใหญ่หลวงนิดนึงแต่มีอันที่เสียกว่านี้อีกค่ะและสกิลสุดท้ายอันนี้เป็นดีบัฟนะคะก็คือบ้าค่ะเนื่องจากว่าช่างทำหมวกหญิงอะค่ะมักจะเข้าออกโรงพยาบาลเป็นประจำนะคะจึงทำให้เธอมีอาการดื้อยาค่ะและไม่ต้องการการรักษาทำให้การฮิลคุณเธอเขาอาจจะช้าลง 30%ผนวกกับพฤติกรรมที่แปลกประหลาดทำให้เพื่อนร่วมทีมอะค่ะเกิดอาการหวาดกลัวกับเธอนะคะจึงทำให้พวกเขาอะค่ะปั่นช้าลงอีก 15%และนั่นก็คือทั้งหมดของตัวละครแฟนเมคของเราที่มีชื่อว่าโนเอลไฮท็อปนะคะหรือช่างทำหมวกหญิงนั่นเองค่ะก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์กันมาได้เลยค่ะถ้าหากว่าทุกคนชื่นชอบคลิปนี้ก็รบกวนช่วยกันฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราในการทำคลิปต่อไปด้วยกันนะคะสำหรับวันนี้ก็คงต้องขอตัวลากันไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะไปแล้วค่ะบ๊ายบาย and take care yourself